สวัสดีค่ะวันนี้เราไปตลาดกันนะคะไปซื้อปลาค่ะที่เห็น4 ตัวนี่คือปลาสละค่ะเอาไปทำปลาเค็มตัวใหญ่มากเลยนะคะนี่คือปลาโอดำนะคะเอาไปย่างอร่อยมากอีกเช่นกันที่หยิบนี่คือปลาแรดนะคะคนไม่แรดนะคะแต่ปลาแรดปลาสากค่ะตัวใหญ่มากเลยที่เห็นนี่ปลาอินทรีค่ะต่อมาด้วยสากดำแนะนำให้รู้จักกันไว้นะคะปลาชิกขนค่ะหอยลายที่อยู่ในถุงนี่ปลาเก๋านะคะที่เห็นก็ปลาแดงปลาสลิดปลาเจ้านี้สดมากเลยค่ะหอยแมงภู่นะคะหมึกนี่สดมากเลยนะคะ